Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. ในค่ำคืนนี้เรามาทำการมุซาการะห์กิตาบMinhajul Abidin ของท่านอิหม่ามอัล-ฆอซาลีเราะฮิมะฮุลลอฮ์อยู่ในหน้าที่28บรรทัดที่3หลังจากข้างหลังMinhajul Abidin นะครับหน้าที่28บรรทัดที่3หลังจากข้างหลังأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين آمين Dan sungguhnya melihat aku di Mekah kharrasahallahu ta'ala satengah masyayikh mengasingkan mereka itu setengah daripada ahli ilmi dan tiada hadir akan Masjidil Haram di dalam jamaat serta hampirnya daripada ila akhiri เรายังคงอยู่ในเรื่องของบุคคลผู้ชายประเภทที่หนึ่งที่การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่บนการปลีกตัวเองออกมาจากสังคมที่มีความปะปนไปด้วยมักเสียเมื่อสังคมที่ว่ามันปะปนไปด้วยความชั่วร้ายความเลวร้ายแต่แล้วนี่เลยในบาปนี้เนี่ยก็จะแยกให้เห็นซึ่งผู้ชายสองคนในประเภทที่หนึ่งผู้ชายคนแรกเนี่ยผู้ชายที่เขาเนี่ยพยายามที่จะแยกตัวเองออกมาจากผู้คนหรือสังคมที่เต็มไปด้วยมาเสียหรือแยกตัวเองออกมาของผู้เอามาจากเกิดว่าตัวเองเนี่ยจะก้าวไปสู่ไปปะปนกันกับมาเสียว่าจะเกิดมาเสียนะเราyang punyaในประเภทของผู้ชายที่หนึ่งdan sungguhnya melihat aku di Mekah แต่จริงฉันได้เห็นที่มักกะห์aku ตรงนี้ก็คือท่านอิหม่ามอัล-ฆอซาลีkharrasahallahu ta'ala อันนี้ก็เรียกว่าจุมละdu'aiyah lafzan insya'iyah makna
แปลว่าเมืองมักกะนี่แหละก็รอซาอัลลอฮฺตะอาลาเมืองมักกะที่ได้ถูกคุ้มครองโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมืองมักกะที่ได้ถูกคุ้มครองโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการขอดุอาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้คุ้มครองเมืองมักกะให้ปลอดภัยจากบรรดามาเสียความซอลิมต่างฉะนั้นท่านอิหม่ามอัลกอซาลีบอกว่าท่านนี้ได้เห็นที่มักกะเห็นใครล่ะsetengah masyayikh ได้เห็นกับบรรดาเชคบรรดาครูบรรดาอุลามะกลุ่มหนึ่ง setengah masyayikh ซึ่งพวกเขาเหล่านี้เนี่ยmengasingkan mereka itu setengah masyayikh setengah daripada ahli ilmu ซึ่งพวกเขานี่ได้ทำการปลีกmengasing แปลว่าพวกเขาได้ทำปลีกกันตัวเองส่วนหนึ่งจากพวกเขาเนี่ยปลีกตัวออกมาจากบรรดาahli ilmu ปลีกตัวออกมาจากบรรดาผู้ที่มีความรู้ต่างๆนะท่านอิหม่ามอัลกอซาลีบอกว่าท่านได้เห็นที่มักกะมีอุลามะส่วนหนึ่งเขาได้ปลีกตัวเองแยกตัวเองออกมาจากahli ilmu ออกมาจากบรรดาผู้ที่มีวิชาความรู้ต่างๆในกลุ่มของผู้ที่มีวิชาความรู้ต่างๆ dan tiada hadir mereka itu dengannya tahap maksud binomi dan mereka itu nerawang saja nerawang saja kalauในต้นฉบับอาหรับไม่มีในต้นอาหรับเนี่ยdan iyalah wadahan iyalahในต้นฉบับเนี่ยwa huwa wadahan iyalah setengah masyayikh bagian kapten mereka itu wadahan iyalah setengah masyayikh และในสภาพที่บุคคลเหล่านั้นกลุ่มหนึ่งของบรรดามาชายิกบรรดาอุลามะส่วนหนึ่งนั้น tiada hadir akan Masjidil Haram di dalam jamaah พวกเขาไม่ได้ไปรวมละหมาดที่มัสยิดอัลลอฮ์ไม่ได้ไปรวมละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอัลลอฮ์ยิ่งสิ่งที่ท่านอิหม่ามกอซาลีบอกว่าท่านได้เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นที่มักกะบรรดาอุลามะเหล่านี้ในส่วนหนึ่งเขาไม่ไปรวมละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอัลลอฮ์serta hampir setengah daripada masyayikh daripadanya dari Masjid Haram พร้อมๆกับเขาเนี่ยอยู่ไกลอยู่เก๋กับมัสยิดอารอมนี่แต่ก็ไม่ไป dan secara hanya segala masyayikh setengah masyayikh และพวกเขาทั้งหลายเนี่ยอยู่ในสภาพที่สบายดีsecaraนี่แปลว่าอยู่ในสภาพที่สบายดี secara hal นี่คือพวกเขาเหล่านี้เนี่ยบรรดาอุลามะเหล่านี้ไม่ได้ไปมัสยิดอารอมไม่ไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอารอมพร้อมๆกับอยู่กับมัสยิดแล้วก็สุขภาพก็สบายดีว่าไม่ secara hal นี่คือสุขภาพสบายดีไม่ได้เจ็บไข้เลยmaka aku bertanya akan dia akan setengah masyayikh เลยฉันเนี่ยได้ถามกับบรรดาอุลามะกลุ่มนี้เนี่ย satu hal ในวันหนึ่งได้ถามกับบรรดาอุลามะกลุ่มนี้ในวันหนึ่ง pada yang dimakan itu ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น pada dimakan itu nya ini dimakan tiada hadir akan Masjid Haram di dalam jamaah ฉันก็เลยสงสัยว่าใส่บรรดาอุลามะเหล่านี้เขาถึงไม่ไปกับมัสยิดฮารอมเลยไปถามกับเขาในเรื่องดังกล่าว pada dimakan itu nya ini dan dimakan tiada hadir akan Masjid Haram waktu pergi datang aku kepada setengah masyayikh ในช่วงเวลาที่ฉันได้เดินทางไปหาพวกเขาในช่วงเวลาที่ฉันได้เดินทางไปหาพวกเขาฉันจะถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าสาเหตุอะไรที่ไม่ไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดฮารอม
maka menyebut ia setengah guru, setengah masyayikh bagiku. Le kau lanan da ulama lanan kau leได้บอกได้ลาวกับฉันได้กล่าวกับฉัน daripada uzur setengah masyayikh ได้บอกแล้วเกี่ยวกับอุปสรรคอุซุรเนี่ยได้บอกแล้วเกี่ยวกับอุซุรอุปสรรคในการที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ไปมัสยิดอารอมไม่ไปละหมาดจามะอะห์ที่มัสยิดอารอมbarang yang kami sabur akan dia akan uzur dulu สิ่งที่ว่าเราได้กล่าวผ่านมาแล้วในอุซุรนั้นอุปสรรคที่ได้กล่าวผ่านมาแล้วนะบรรดาทุกผู้เหล่านั้นได้บอกกับฉันถึงอุปสรรคนั้นซึ่งเราได้บรรยายผ่านมาแล้วเกี่ยวกับอุซุรนั้น yaitulah adalah barang yang kami saburkan dia dulu อุซุรว่าอุปสรรคที่ได้มีการกล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วคืออะไรล่ะ bahawa yang didapatnya dapat setengah masyayikh barangnya bahawa yang didapatnya daripada setengah masyayikh daripada pahala yang memada yang tiada daripada pahala tiada memada dengan barang yang menghubungkan akan dia akan setengah masyayikh daripada dosanya. Nah, adalah upasak tidak bukan malah dewasa itu pokok lamnatnya. Tidak baik ke masjid Haram, yaitu bahawa yang didapatnya daripada masyayikh nanก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับบรรดามาชายิกเหล่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับบรรดาตัวผู้เหล่านั้นนะ daripada pahala จากผลบุญที่คาดว่าจะได้รับนะจากการไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอารอม tiada memadu มันไม่พอเพียงมันไม่คุ้มกันมันไม่ลดกันtidak memadu นะมันไม่คุ้มกันdengan barang yang menghubungkan akan dia akan setengah masyayikh กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขาที่เขาไม่ไปมัสยิดเนี่ยเนื่องจากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเนี่ยที่คิดว่าบุญที่จะได้รับนี่คือมันไม่คุ้มกันมันไม่พอกันกับสิ่งที่พวกเขาจะได้รับ daripada dosanya จากบาปที่เขาไม่ไปมัสยิดเนื่องจากว่าเขาคิดว่าบุญที่เขาจะได้รับจากการไปละหมาดญะมาอะห์เนี่ยมันจะไม่คุ้มกันมันจะไม่พอกันจากการที่จะต้องไปประสบจะต้องไปเผชิญกับความผิดหรือว่าไปเผชิญกับบาปไหนล่ะ yang hasil tuntutannya yang hasil tuntutannya tuntut masyayikh pada keluar kepada masjid บาปที่มันเกิดขึ้นจากการที่เขาไปมีการปะปนอยู่ตัวตันหรือไปเกี่ยวข้องอยู่กับบรรดาผู้คนในการออกไปมัสยิดฮารอมpada keluar kepada masjidนี่มัสยิดฮารอมหมายถึงว่าพวกเขาเนี่ยเขาคิดว่าบุญที่เขาจะได้รับจากการที่ออกไปปะปนไปเชื่อมโยงกับผู้คนในขณะที่ออกไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอารอมนั้นบุญที่จะได้มันไม่คุ้มกันกับบาปที่จะได้รับนั่นคืออุปสรรคที่เขาไม่ไปเพราะเขาคิดแบบนั้นกลัวว่าบุญที่จะได้รับนี่มันไม่คุ้มกันกับบาปที่จะได้รับ dan daripada berjumpa bagi manusiaและจากการที่ไปปะปนกับผู้คนพวกเราว่าบาปมันจะมากกว่ากับการได้บุญในการไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอารอมพวกเขาเหล่านี้เลยไม่ไปกับมัสยิดนี่คือคำที่ว่าบรรดาทุกครูเหล่านี้หรือว่าบรรดาอุลามะเหล่านี้ได้ชี้แจงถึงสาเหตุจากการที่เขาเนี่ยไม่ไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด
Itu dia. Bahwaพวกเขาเนี่ยก็มองแล้วก็พิจารณาแล้วในตัวของพวกเขาดังนี้ว่าสิ่งที่ว่ามันจะเกิดขึ้นบาปที่มันจะเกิดขึ้นจากการไปละหมาดที่มัสยิดฮารอมมันจะมากกว่าบุญที่จะได้รับให้เราอันนี้คือเป็นการวิจารณาเป็นการพิจารณาพวกเขาเป็นการพิจารณาบนสิ่งที่เขาคิดว่าจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเพราะว่าพี่น้องอย่าลืมว่าบรรดาอุลามะเหล่านี้เนี่ยนะเขาเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่นี่ในระหว่างทางก็ตามในการไปละหมาดที่มัสยิดฮารอมก็ตามมันจะมีมัสยิดมากมายความผิดมากมายที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขาเนี่ยเลยเขาตัดสินว่าเขาไม่ไปกับมัสยิดเพื่อต้องการที่จะให้ปลอดภัยจากบาปนั้นพี่น้องกันในสมัยนี้ก็เช่นเดียวกันการที่เราไปละหมาดเดินทางไปมัสยิดฮารอมมันก็จะเต็มไปด้วยถ้าว่าเราไม่รู้จักที่จะหลีกตัวเองนิดตัวเองมันก็จะเต็มไปด้วยการเบียดเสียดกันระหว่างผู้คนต่างหญิงต่างชาติไม่รู้ใครต่อใครแล้วก็มีการนินทาคนเดินในระหว่างเดินมีการทะเลาะมีว่าพูดจาเสียดสีกันสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ว่าเรามักจะพบเห็นในมักจะเกิดขึ้นฉะนั้นอุปสรรคในบรรดาอุลามะเหล่านี้ก็ไม่ไปมัสยิดเนี่ยคือเขารู้ตัวเองว่าถ้าไปนี่มันบาปมากกว่าถึงในสังคมสมัยนี้เนี่ยนะครับในมัสยิดฮารอมการเดินทางไปมัสยิดการไปอยู่ในมัสยิดได้ต่างๆการเบียดเสียดกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายเป็นสิ่งที่ว่ามุมบันวานะครับเป็นมุมบันวาเลยพวกเขาไม่ไปมัสยิดนี่พวกเขาต้องการที่จะให้ปลอดภัยจากบาปโดยการปลีกหนีออกมาจากสิ่งที่คิดว่าจะเกิดบาปเกิดมาsyrik maka kata muallif radhiyallahu anhu muallif นี่ก็คือผู้ที่ได้แต่งตำราเนี่ยก็ได้กล่าวนั่นก็คือท่านอิหม่ามอัลบอซารีแกบอกว่าคืออะไรkatakuฉันจะกล่าว dan jumlah pakaian ini และผลสรุปจากเรื่องราวเหล่านี้เรื่องราวนี้แหละ pakaian ini jumlah ตรงนี้คือหมายถึงว่าสรุปสรุปในเรื่องราวเหล่านี้เรื่องราวนี้แหละเรื่องราวที่เกี่ยวกับการที่ปลีกวิเวกปลีกกันตัวเอง pakaian ini yakni pakaian asingkan diri ผลสรุปในเรื่องนี้เรื่องการที่เราเนี่ยจะมีการปลีกตัวเองออกมาในสังคมที่ว่ามันมีมาเสียดในชุมชนที่ว่ามันมีมาเสียดฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย maka tiada siksa atas orang yang mempunyai uzur มันจะไม่มีการขาดโทษจะไม่มีการลงโทษtiada siksa จะไม่มีการเอาโทษกัน atas orang yang mempunyai uzur กับผู้ที่เขานั้นมีอุปสรรคในการที่เขาไม่ไปละหมาดญะมาอะห์จะไม่มีการเอาโทษกันจะไม่มีการตำหนิกัน atas orang yang mempunyai uzur กับผู้ที่เขามีอุปสรรคถ้าเรามองว่าอุปสรรคของเราในการที่ไม่ไปละหมาดในมัสยิดการที่เราไปมัสยิดกับการที่เราไม่ไป
การไปมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดมาเสียดพบกับมาเสียดต้องเผชิญกับความบาปหากว่าฉะนั้นไม่มีการลงโทษใดๆกับผู้ที่มีอุปสรรคตรงนั้นฉะนั้นbermula Allah Ta'ala a'lam สำหรับอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala นี่อัลลอฮฺ Ta'ala เป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดyakni adaความหมายว่า a'lam terlebih mengetahui dengan orang yang uzur อัลลอฮฺ Ta'ala เป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดในบรรดาผู้ที่เขามีอุปสรรคเท่านั้นผู้ใดมีอุปสรรคจริงหรือไม่ในการที่ไม่ไปละหมาดเนี่ยหรือว่าอุปสรรคแบบปลอมๆเราไม่ได้มีอุปสรรคใดๆแต่ว่าสร้างอุปสรรคขึ้นมาเองแกล้งว่ามีอุปสรรคอันนี้อัลลอฮฺ Ta'ala รู้ดีบุคคลคนนี้ที่เขาไม่ไปมัสยิดเนื่องจากหัวใจของเขาเนี่ยเขาถึงกับอัลลอฮ์เขาใกล้ชิดกับอัลลอฮ์จนกระทั่งว่าเส้นทางที่จะไปมัสยิดเนี่ยน่ามีน่าเสียดเขาก็จะไม่ไปแล้วอันนี้นี่คืออัลลอฮ์ Ta'ala เป็นผู้ที่รู้ดีกับผู้ที่มีอุปสรรคหรือไม่มีอุปสรรคdan yaitulah Allah Ta'ala amat mengetahui dengan barang yang di dalam dada. Jadi Allah Ta'ala เป็นผู้ที่สุดที่รู้ยิ่งที่รู้ dengan barang yang di dalam dada ในสิ่งที่อยู่ในหัวในอกในใจของบุคคลคนนั้นเนี่ยว่าเขาคิดเช่นไรในการที่ไม่ไปละหมาดญะมาอะห์เนี่ยนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺ Ta'ala รู้ดีแต่มันอัลลอฮฺ Ta'ala รู้ถึงสิ่งที่อยู่ภายในWallahu alimun bidzati sudur อัลลอฮฺ Ta'ala เป็นผู้ที่รู้ในจิตใจของเขาคิดอะไรอยู่อัลลอฮฺ Ta'ala เป็นผู้ที่รู้ดีแต่มันฉะนั้นถ้าหากว่าการที่เขาไม่ไปละหมาดที่มัสยิดไม่ไปละหมาดที่มัสยิดเนี่ยเป็นการมีอุปสรรคจริงๆแสดงว่าไม่มีการขาดโทษใดๆไม่มีการออกโทษใดๆแต่ถ้าหากว่าการที่ว่าเขาไม่ไปมัสยิดไม่ไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนื่องจากอะไรล่ะเนื่องจากไม่พอใจคนนั้นคนนี้เนื่องจากไม่พอใจตัวมั่งเนื่องจากไม่ชอบเสียงตัวมั่งเนื่องจากมีการขัดประโยชน์กันไม่ชอบคนนั้นไม่ชอบคนนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เขาจะต้องตัดสินเองเพราะอัลลอฮฺ Ta'ala รู้ทั้งหมดdan tetapi adalah jalan yang terlebih adil itu padanya pada orang yang mempunyai uzur tetapi ini mencari jalan cari untan tidiwai yang terlebih batunya untan tidiwai padanya pada orang yang mempunyai uzurกับผู้ที่มีอุปสรรคและไม่ไปมัสยิดเนี่ยจะมีหนทางที่ดีว่าอยู่เลยสำหรับผู้ที่มีอุปสรรคไม่ไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดมันจะมีหนทางที่ดีว่าada jalan yang terlebih adil itu padanya pada orang yang mempunyai uzur yang pertama adalah untangที่หนึ่งที่ว่าเป็นอุนตังที่ดีว่าสำหรับคนที่มีอุปสรรคเรียน seperti tahap minum ituเราวงแต่เราเขียน dengan bahwa seperti ini ไม่มีแต่เราเขียนว่า dengan bahwa อุนตังที่หนึ่งเนี่ย dengan bahwa ia orang yang mempunyai uzur อุนตังที่หนึ่งนั่นก็คือให้บุคคลคนนี้เนี่ยบุคคลที่ว่ามีอุปสรรคเรียนเนี่ย bersekutu manusia di dalam Jumat dan jamaah ให้เขาออกไปปะปนกับผู้คนในละหมาดจุมอัตวันศุกร์หรือละหมาดญะมาอะห์ให้ออกไปให้เขาออกไปdan bagi segala kebajikan
และกายออกไปทำความดีต่างๆไม่ว่าเกี่ยวกับการบริจาคการไปทำงานการไปออกไปเพื่อที่จะทำงานกิจวัตรกันศาสนาออกไปเรียนหนังสือออกไปสอนหนังสือไอ้เขาออกไปปกติอันนี้คือคนต่างที่หนึ่งคนต่างที่นี่ว่าเมื่อมีละหมาดจุมอัตวันศุกร์ละหมาดญะมาอะห์แต่ละวักตุหรือมีเรื่องเกี่ยวกับความดีต่างๆมีการสอนเรียนไอ้เขาออกไปdan asingkan dirinya pada yang lain daripada yang di masjid itu และไอ้เขาเนี่ยปลีกตัวเองออกมาปลีกตัวเองออกมาในอื่นๆจากกรณีเช่นนั้น lain daripada di masjid itu yakni lain daripada pergi Jumat dan jamaah dan bagi segala kebajikan จากไปวันศุกร์จากไปละหมาดญะมาอะห์จากออกไปทำความดีเช่นไปรำไปเรียนหนังสือไปสอนหนังสือก็ให้เขาเนี่ยพยายามอยู่กับบ้านแยกตัวเองออกมาอย่าไปปะปนกับสังคมนั้นในโอกาสในเวลาที่ไม่จำเป็นถ้าเวลาที่ไม่จำเป็นเนี่ยเขาก็จะอยู่กับบ้านก็จะแยกตัวเองออกมานะครับก็ได้นะเพื่อต้องการที่จะปกครองตัวของเขาไม่ให้มีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะตกลงบนความมักเสี่ยงmaka jika engkau suka akan jalan yang keduaทีนี้ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะเข้ามาสู่จอพ่อที่จะเข้ามาสู่แนวทางที่สองสำหรับคนที่มีอุซุรอย่างนี้คนที่มีอุปสรรคไม่ไปมัสยิดเนี่ยอันนี้ท่านหากว่าท่านพอใจต้องการที่จะมาสู่ทางที่สองทางที่สองเนี่ยdan yaitulah lanjut yang kedua Rasul dan yaitu dengan bahwa Rasul kebaik dan yaitulah jalan yang kedua dengan bahwa engkau putuskan daripada segala manusia sekali-kali หนทางที่สองเนี่ยนั่นก็คือโดยการที่ให้ท่านเนี่ยตัดขาดจากมนุษย์sekali-kali หมายถึงว่าตัดขาดมนุษย์ตัดขาดจากมนุษย์โดยทันทีทันใด sekali-kali อันหนทางที่สองนี่คือการที่ท่านเนี่ยตัดขาดจากบรรดามนุษย์ทันทีทันใด sekali-kali maka jalannya keluar kamu kepada tempat maka jalannyaและก็หนทางของแบบคนที่สองเรียกเนี่ยkeluar kamu kepada tempat yang tiada berhadaf atas orang yang mempunyai uzur segala fardu ini วิธีการของเขาอย่างนั้นก็คือวิธีการของเขาวิธีการที่จะตัดขาดจากผู้คนทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้เขาออกไปยังสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่สิ่งที่เป็นฟารดูนั้นการไปละหมาดวันศุกร์การไปละหมาดญะมาอะห์ไม่มีแล้วกับเขานั่นคนทางวิธีการนี้นี่คือการที่เขาออกไปสู่สถานที่หนึ่งที่ว่าห้องที่เป็นฟารดูจะละหมาดวันศุกร์การละหมาดญะมาอะห์ไม่วาญิบสำหรับเขาเนี่ยฉะนั้นสถานที่นั้นคือสถานที่แบบไหนล่ะเช่นไปอยู่บนยอดเขาไปอยู่ในเหวในวังเหวต่างๆไปอยู่ในป่าในดงต่างๆฉะนั้นถ้าหากว่าเขาแยกตัวเองออกไปอยู่ในป่าในดงไปอยู่บนยอดเขาไปอยู่ในเหวนี่แสดงว่าสิ่งที่เป็นฟารดูเช่นละหมาดวันศุกร์ละหมาดญะมาอะห์ก็ต้องไปจากเขานั่นคือหนทางที่สองในการที่บุคคลต้องการที่จะแยกตัวเองออกมาเพื่อให้ปลอดภัยจากการทำมาเสียต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าถึงขั้นตรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขาชอบวิธีการนั้นชอบแบบนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำได้ในเมื่อเราต้องการที่จะแยกคิดว่าตัวเองเนี่ยจำเป็นที่สุดที่จะต้องแยกออกจากผู้คนเพื่อให้ปลอดภัยจากมาเสียนั่นพี่น้องได้วิธีการของแนวทางของตัสวุฟเนี่ย
เนี่ยถ้าของตะสวุธนี่คือเขาต้องการในหัวใจของเราเนี่ยนะสะอาดจริงๆและก็ให้ตัวของเราเนี่ยปลอดภัยจากมาเสียจริงๆบริสุทธิ์จริงๆต้องการให้ตัวของเราเนี่ยปลอดภัยจากความชั่วบริสุทธิ์จริงkemudian maka jalan yang ketiga lancarkan masuk untuk desa bukan dikira kau ni mi upasakในการที่ไม่ไปละหมาดญะมาอะห์ไม่ไปละหมาดวันศุกร์เนี่ยมาแล้วuntuk desa maka jalan yang ketiga untuk desa untuk desa niเป็นbenda yaitulah jalan yang ketiga bahwa ada serata manusia di dalam negeri yang satu คือให้เขาเนี่ยได้อยู่อาศัยอยู่พร้อมกับบรรดาผู้คนในเมืองนั้นแหละเมืองเดียว เมืองเดียวกันนั่นแหละใช้ชีวิตปกติต้องเขาอยู่อาศัยปะปนอยู่กับผู้คนในเมืองนั้นแหละเนี่ยความหมายว่า bahwa ada serata manusiaให้เขาอยู่รวมกับมนุษย์di dalam negeri yang satu ayoในเมืองเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าdia dah hadir akan Jumat dan jamaah แต่ว่าไม่ไปวันศุกร์ไม่ไปละหมาดจามะอะห์ dengan uzur ด้วยอุปสรรคก็อยู่อาศัยปกติกับผู้คนอยู่ในเมืองเดียวกันนั้นหมู่บ้านเดียวกันนั้นแหละแต่ว่าไม่ไปจุมัดไม่ไปยามะอะห์ dengan uzur ด้วยอุปสรรค yang engkau lihat akan uzur di dalam yang dimakian itu ซึ่งอุซุรอุปสรรคนั้นท่านมองเห็นว่าอุปสรรคเหล่านั้นในการที่ท่านทำเช่นนั้น daripada yang dimakian itu jadi dimakian tiada hadir gerakan Jumat dan jamaah di dalam yang dimakian itu jadi di dalam tiada hadir akan Jumat dan jamaah เขาอยู่กับผู้คนปกติในหมู่บ้านนั้นในเมืองนั้นแต่ว่าไม่ไปละหมาดวันศุกร์ไม่ไปละหมาดญะมาอะห์ด้วยอุปสรรคที่เขามองเห็นว่าการกระทำเช่นนั้นอุซุร daripada dosa มันจะเกิดความบาปกับเขาถ้าหากว่าเขาไปเขามองเห็นว่า เขามีการเชื่อมั่นใจlihat di sini nih yang engkau lihat nyaที่อันท่านได้เห็นมั่นใจมั่นใจแล้วว่าการที่เขาไม่ไปกันละหมาดจุมอะห์เนี่ยไม่ไปกันละหมาดญะมาอะห์นี่มันปลอดภัยจากบาปada tutur yakni kesalahan atasnya หรือว่าให้มันปลอดภัยจากบรรดาบาปต่างๆtapi jenis ini bukanคนนี้นี่ maka bahwasanya orang yang ketiga ni ในประเภทแบบที่สามนี่ berkehendak kepada tilik yang halus วิธีการนี้เนี่ยการที่เขาอยู่ในหมู่บ้านนั้นแหละอยู่ในเมืองนั้นแหละแต่ว่ายุมอัดก็ไม่ไปญะมาอะห์ก็ไม่ไปเนี่ยอันนี้นี่จำเป็นที่จะต้องใช้ความคิด berkehendak kepada tilik หมายถึงว่าจำเป็นที่สุดที่จะได้การพิจารณาอย่างhalusที่ละเอียดอ่อนที่สุด dan melantangkan yang besar-besar และจะต้องจำเป็นที่สุดพิจารณาถึงกว้างกันmelantang yang besar นี่หมายถึงว่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเขากองที่มากว้างกันเนี่ยเขาจะต้องใช้ความคิดให้รอบคอบให้ละเอียดอ่อนที่สุดtilik yang halus นั่นคือใจการพิจารณาให้รอบคอบที่สุดให้ละเอียดอ่อนที่สุดในความเสียหายซึ่งจะกว้างกันกับเขาไม่ให้เขาไปละหมาดญะมาอะห์ไม่ให้เขาไปละหมาดวันศุกร์จะต้องพิจารณาอย่างละเอียดอ่อนที่สุดengkau gugur daripada orang yang mempunyai uzur yang dimakian itu dimakian fardu
จะต้องพิจารณาจนกระทั่งว่า ให้การที่เขาทำเช่นนั้นการที่เขาไม่ไปกันละหมาดยุมัดไม่ไปกันละหมาดฟารดูนั้นเป็นสิ่งที่ปลอดภัยจากเขาจะต้องพิจารณาให้รอบคอบที่สุดจนกระทั่งว่าการที่เขาไม่ไปละหมาดวันศุกร์ไม่ไปละหมาดจุมัดนั้นถึงว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับเขาdan lepas pada jatuh di dalam tersalah และเขาคิดว่าเขานี่ปลอดภัยจากการที่จะไปตกลงในความผิดตกลงในความบาปซึ่งเรื่องนี้คือจำเป็นที่จะต้องใช้การพิจารณาให้รอบคอบที่ถ้วนที่สุดนะครับอย่าทำโดยความแต่คิดว่าบางสิ่งบางอย่างเราเห็นด้วยตาหนุ่ยตาเปล่าเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเราออกไปซึ่งเหล่านั้นอาจจะไม่เหมือนที่เรารู้อาจจะไม่เหมือนที่เราเห็นก็ได้ฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าในวิธีการที่สามนี้นะเขาจำเป็นจะต้องใช้วิจารณญาณอย่างละเอียดอ่อนที่สุดรอบคอบที่สุดฉะนั้นเลยมุสลิมบอกว่า maka dua jalan yang pertama itu สองหนทางแรกนะหนทางที่หนึ่งนั่นก็คือการที่ว่าเขาเนี่ยนะไม่ไปรวมยุมอัดไม่ไปรวมญะมาอะห์หนทางที่หนึ่งเนี่ยหนทางที่หนึ่งนั่นก็คือไอ้เขาเนี่ยไปละหมาดยุมอัดไปละหมาดญะมาอะห์และไปรวมในกิจกรรมความดีต่างๆแต่ถ้านอกจากนั้นนี่คือเขาไม่ไปนั่นหนทางที่หนึ่งและก็หนทางที่สองเนี่ยนะหนทางที่สองนั่นก็คือการที่ว่าเขานี่ตัดขาดจากมนุษย์ภายนอกตัดขาดจากสังคมแล้วก็ไปอยู่บนยอดเขาไปอยู่บนยอดเขาไปอยู่ในเหวต่างๆสองทางนั้นนะterlebih sejahtera จะเป็นวิธีที่จะทำให้เขานั้นปลอดภัยว่าtangan dan terlebih terpelihara bagi orang และจะเป็นสิ่งที่ได้ถูกปกป้องกับเขามากกว่า terlebih terpelihara จะเป็นสิ่งที่ได้ปกป้องกับตัวของเขามากกว่าประการที่หนึ่งคือการที่เขาไปละหมาดญะมาอะห์ไปละหมาดวันศุกร์ในปกติแต่ว่าพอนอกเหนือจากกิจกรรมอื่นจากกิจกรรมที่เป็นความดีเขาก็อยู่กับบ้านอยู่กับบ้านอยู่กับโลกอยู่กับภรรยาไม่ไปคลุกคลีกับผู้คนที่มากมายจนเกินไปหรือในประการที่สองเนี่ยเขาคิดว่าหากว่าเขายังอยู่เช่นนั้นแน่นอนที่สุดก็ไม่ปลอดภัยจากความชั่วจากบาปต่างๆเลยปลีกวิเวกไปอยู่บนยอดเขาไปอยู่บนยอดเอวอันนั้นคือวิธีการที่จะทำให้เขาปลอดภัยที่สุดต้องวิธีการนั้นแต่อย่าไปอยู่ในประการที่สามวิธีการที่สามเนี่ยคือไม่ถึงว่ามันเบื่อละไม่ถึงว่าเขานี่โยปะปนกับผู้คนอยู่ในเมืองนั้นนะแต่ว่าวันศุกร์ไม่ไปยุมัดไม่ไปญะมาอะห์ไม่ไปแบบนี้ถือว่าจะต้องใช้ความคิดที่ละเอียดอ่อนที่สุดตัวเดียวนะฉะนั้นbermula Allah Ta'ala Tuhan waliyun hidayah dengan kurnia Allah แต่จริงอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala เป็นผู้ที่ได้ปกป้องกับการฮิดายะห์ด้วยความโปรดปรานของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala มันถึงว่าอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala นี่พระองค์มีอำนาจปกป้องในการฮิดายะห์การชี้นำที่ถูกต้องให้กับใครก็ได้กับผู้ที่พระองค์ต้องการwaliyul hidayah habis dan ada pun laki-laki yang kedua และสำหรับผู้ชายที่สองผู้ชายที่สองนี่คือใครล่ะเพราะว่าในบาปนี้เนี่ยในผู้ชายประเภทที่หนึ่งนั่นก็คืออยู่ในหน้าที่28บรรทัดที่21Dewa maka ketahui olehmuในหน้าที่ผ่านมาใน
หน้า21หน้าที่ผ่านมาในบรรทัดที่21แล้วว่าในบาปนี้ในบาปของการที่เราจะแยกปลีกตัวเองออกมาจากผู้คนเนี่ยมันมีผู้ชายอยู่2 คนประเภทที่1ผู้ชายที่เขานั้นแยกตัวเองออกมาอันนี้ข้าไปสู่ผู้ชายที่2นะประเภทของผู้ชายที่2เนี่ยlaki-laki yang keduaเนี่ยmaka laki-laki yang adalah ia laki-laki yang keduanya ikutan di dalam ilmu ผู้ชายคนนี้ในประเภทที่2นั่นคือเป็นผู้ที่เขามีคนติดตามมากในเรื่องของวิชาความรู้ikutanหมายถึงว่ามีผู้ติดตามกับเขานี่มากในเรื่องของวิชาความรู้ผู้ชายคนนี้sekira-kira berkah anak manusia kepada laki-laki คือถึงขนาดว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่ต้องการกับเขาพึ่งพากับเขา pada pekerjaan agama mereka itu ในเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาเนี่ยผู้คนนี่จำเป็นกับเขาต้องพึ่งพากับเขาผู้ชายคนนี้ bagi menyatakan hak ในการที่จะให้เขามาอธิบายในเรื่องของสิทธิต่างๆ atau menolakkan atas orang yang mubtadi' หรือว่าในการที่จะให้คนรู้คนนี้เนี่ยประเภทที่2มาต้องการเอาสิ่งที่มุบตะดียออกคนที่มุบตะดียออกไปมุบตะดียคือคนที่สร้างความชั่วจำเป็นจะต้องจ่ายผู้รู้คนนี้ตกรู้คนนี้มาบอกคนนี้ในการที่จะมาช่วยพลักatas orang yang mubtadi' ก็คือคนชั่วคนนี้ในประเภทที่2นี่เป็นคนที่มีวิชาความรู้เป็นคนอาลิมสังคมต้องการกับเขาก็มีผู้ติดตามในเรื่องศาสนานี่สังคมต้องการกับเขาต้องพึ่งพากับบุคคลผู้นี้ในเรื่องเกี่ยวกับมาบรรยายกันมายาโตกันบางอย่างในเรื่องเล่าต่างๆและการในการที่จะชี้แนะชี้นำให้เขาได้รู้ลีกนี้ออกจากคนไม่ดี orang mubtadi' atau menyerukan orang kepada kebaikan หรือว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ที่จำเป็นที่สุดที่จะต้องเรียกร้องผู้คนมาสู่ความดี dengan perbuatan ด้วยการกระทำของเขา atau dengan perkataan หรือว่าด้วยคำพูดของเขา atau upama yang demikian itu หรือว่าที่อื่นๆก็แล้วแต่ผู้ชายประเภทคนนี้เป็นคนอาลิมมีวิชาความรู้ในสังคมนี่ต้องการกับเขาในการที่จะมาเรียกร้องกับผู้คนไปสู่ความดีไม่ว่าโดยการกระทำหรือว่าโดยคำพูดก็ตาม maka tiada diluluskan upama laki-laki ini ฉะนั้นไม่อนุญาต tiada dilulus เนี่ยฉะนั้นถือว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยศาสนาไม่อนุญาตiyo laki-laki iniเนี่ยya'tizan daripada manusia ที่จะให้ผู้ชายคนนี้ผู้ชายประเภทนี้ya'tizan ปลีกออกมาจากผู้คนลบหนีไปจากผู้คนเนี่ยถือว่าศาสนาไม่อนุญาตเพราะเขาเป็นคนที่ซ่อนคนเป็นคนที่ฟังสังคมที่ต้องการกับเขาที่จะมาให้ความรู้กับผู้คนในเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นแบบนี้ถือว่าเป็นผู้ชายที่ไม่อนุญาตให้เขานี่ปลีกวิเวกหรือว่าหลีกหนีไปจากสังคม tetapi hendaklah didirikan diri laki-laki yang kedua antara mereka itu antara manusia แต่จำเป็นที่สุดที่ผู้ชายคนนี้คนที่มีวิชาความรู้คนนี้เนี่ยจะต้องยืนยันจะต้องอยู่กับบรรดาผู้คนเหล่านั้น memberi nasihat bagi makhluk Allah Ta'ala ที่จะต้องให้การตักเตือนkepada makhlukของ Allah menolak daripada agama และจะต้องผลักจากศาสนาเนี่ย barang yang datang iskal ในสิ่งที่เกิดความเคลือบแคลงสงสัยเขาจำเป็นจะต้องพึ่งพากับผู้คนจะพึ่งพากับเขาเวลาเกิดเรื่องราวที่มีความอิสกานี่คือเรื่องราวที่มันมีความเคลือบแคลงไม่มั่นใจไม่ชัดเจนเรื่องปัญหาข้อกฎหมายต่างๆ
ที่มีการเคลือบแกล้งสงสัยไม่ชัดเจนจำเป็นคนผู้ชายคนนี้ที่จะต้องเข้ามาแก้ไขเข้ามาคลี่คลายdan menyatakan bagi ahkam Allah Ta'ala และมาอธิบายในเรื่องhukumต่างๆของ Allah Subhanahu wa Ta'ala ผู้ชายประเภทนี้ถือว่าไม่อนุญาตให้เขาเนี่ยปลีกวิเวกหลีกหนีตัวเองออกไปจากสังคมเก็บตัวเองอยู่กับบ้านไม่ยอมสอนไม่ยอมเผยแผ่ในเรื่องวิชาความรู้ไม่อนุญาตฉะนั้นmaka sonyo telah kita roh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan มีเรื่องราวหรือว่าหะดีษจาก Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ia Rasulullah bersabda wa tajing Rasulullahได้กล่าวว่า iza zaharatin bid'ah wa sakatan 'alimu fa 'alaihi la'natullah hadis ini sambungkan malah iza zaharatin bid'ah wa sakatan 'alimu fa 'alaihi la'natullah ความหมายว่าapabila nyata bid'ah เมื่อได้ความชั่วนี่มันได้ปรากฏออกอย่างชัดเจนแล้วบนหน้าแผ่นดินเกิดความชั่วนี้ปรากฏอย่างโจงแจ้งแล้วชัดเจนแล้ว dan diam orang yang alim แต่ว่าคนอาลิมคนที่มีวิชาความรู้นิ่งๆไม่ยอมสั่งห้ามไม่ยอมพูดเลยไม่ยอมบอกกล่าวไม่ยอมต่อต้านในความชั่วที่มันเกิดขึ้นเมื่อความชั่วมันเกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินแล้วคนอาลิมนี่นิ่งเฉยไม่มีการสกัดกั้นไม่มีการห้ามปรามแต่อย่างใด maka atas orang alim jangan jak prasop กับคนอาลิมประเภทนั้นla'natullah จะต้องประสบกับการสาปแช่งจากอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala อย่าลืมini adalah yakni tiada harus asingkan diri การที่ไม่อนุญาตให้เขาปลีกออกไปจากบุคคลลีกนี้ไปจากบุคคลนี้คนอาลิมประเภทนี้ jika ada antara mereka itu antara manusia bahwa kau ni yo rwam ปะปนอยู่กับบรรดาผู้คนในหมู่บ้านนั้นหรือว่าในเมืองเพราะเป็นคนที่อยู่อาศัยอยู่รวมกันกับพี่น้องในหมู่บ้านพี่น้องในบ้านในเมืองนั้นไม่อนุญาตให้เขาปลีกตัวเองออกไปจากสังคม dan apabila keluar ia laki-laki orang alim daripada mereka itu daripada manusia และเมื่อที่เขาออกไปจากสังคมที่ผู้คนที่เขาอาศัยอยู่ maka tiada harus baginya pula yang dimakan itu dimakan asingkan diri ไม่อนุญาตเช่นกันที่จะให้เขานี่มีการปลีกวิเวกออกไปจากสังคมโดยไม่ได้ให้ความรู้กับผู้คนไม่สอนกับผู้คนไม่ให้ความรู้กับผู้คนไม่ทำการเผยแผ่กับศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ทำการคลี่คลายในเรื่องที่มีความกับข้องใจในเรื่องที่มีความชัดเจนต่างๆฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับสำหรับคนที่มีความรู้คนที่มีความรู้ที่อยู่อาศัยอยู่กับผู้คนในสังคมเนี่ยเมื่อความชั่วมันเกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินเมื่อความสิ่งที่ชุบฮัดสิ่งที่ไม่มีสิ่งที่มันสร้างความเสียหายให้กับศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยแต่คนอาลิมคนนี้เนี่ยเขากับหนิ่งเฉยไม่ปริปากไม่ออกมาฮักไม่ออกมาตักตวงไม่ออกมาฮักไม่ออกมาให้ความรู้กับพี่น้องเหมือนนั้นแหละลักนัดของอัลลอฮ์เนี่ยการสร้างแก่จากอัลลอฮ์ Subhanahu wa Ta'ala เนี่ยจะประสบกับคนอาลิมประเภทนั้นวันนี้ยาสุบิลละฉะนั้นเนี่ยนะนี่คือเรื่องราวที่อยู่ในเรื่องของการปลีกวิเวกนะครับเราแยกตัวจากสังคมในสภาวะนั้นผู้คนประเภทนั้นหรือสังคมที่มีขนาดที่มีความชั่วขนาดนั้นที่เราจะต้องแยกออกมาจากสังคมเนี่ยคิดว่าเราพอที่จะประเมินนะครับ
ประเมินกับตัวของเราเองในการที่จะนำตัวเองออกมาจากสังคมที่ชั่วร้ายหากว่าเราไปอยู่ในสังคมตรงนั้นนะช่วงเวลาไหนที่จะเกิดความชั่วหากว่าการงานของเราเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่จะต้องไปโยปะปนกับผู้คนช่วงเวลาตรงไหนที่จะเกิดกิจกรรมที่ไม่ดีช่วงเวลาตรงไหนที่จะมีความเสี่ยงในการที่จะนำเราไปสู่การมาเสียของอัลลอฮ์ช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นช่วงไหนที่จะปลอดภัยที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องใช้พิจารณาและนำตัวเองออกมาจากความสุ่มเสี่ยงเหล่านั้นนะครับนั่นก็เพื่อต้องการที่จะให้เราเป็นผู้หนึ่งนะครับที่มีการเชื่อมโยงราชินกับอัลลอฮฺ Subhanahu wa taala. Summa qala dan sonyo telah dihikayat bahwasanya Ustaz Abu Bakar Ibnu Fawraq rahimahullahu taala. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana fi arifin wa wassalamu